ปกติแล้วเวลาเราได้ยินว่ารายได้จากดอกเบี้ยซึ่งมันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของธนาคารพาณิชย์เลยเนี่ยหดตัวลงไปถึง 13.5%ภาพแรกที่ลอยเข้ามาในหัวเราคือความตื่นตระหนกเลยนะครับใช่ค่ะ คือตลาดน่าจะเทขายหุ้นทิ้งแน่ๆแบบงบการเงินน่าจะพังทลายไปเลย ถูกต้องครับแต่ว่าข้อมูลแฟกต์บริสุทธิ์ที่เราไปรวบรวมมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องที่ผิดคาดอย่างสิ้นเชิงเลยคือธนาคารดั้งเดิมขนาดใหญ่อย่าง KTB กลับกำลังเผชิญกับสถานการณ์นั้นเป๊ะๆเลยครับรายได้ดอกเบี้ยลดลงแบบเห็นเลยเนาะใช่ครับรายได้ดอกเบี้ยลดลงชัดเจนมากแต่ว่ากำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายของไตรมาส 2 ล่าสุดกลับเติบโตสวนทางขึ้นมาได้เฉยเลยโตทะลุแดนบวกได้อย่างโดดเด่นมากเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันว่าการที่พวกเขาฝ่าพายุอัตราดอกเบี้ยขาลงเหมือนเอาเรือสำเภาขนาดใหญ่ฝ่ามรสุมโดยไม่เสียทิศทางแบบนี้เนี่ยเขาทำเรื่องที่ดูขัดแย้งในตัวเองให้เกิดขึ้นจริงได้ยังไงมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ชวนให้ตั้งคำถามจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเรามองแค่ผิวเผินผ่านๆเนาะตัวเลขรายได้ดอกเบี้ยที่หายไป 13.5% เนี่ยมันคือสัญญาณเตือนภัยสีแดงสำหรับธุรกิจธนาคารเลยนะฮะแดงเถือกเลยล่ะครับใช่ไหมคะแต่พอเราเจาะลึกลงไปดูที่โครงสร้างจริงๆสิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้ก็คือปัจจัยสำคัญมันไม่ได้มีแค่เรื่องงบการเงินแบบดั้งเดิมแล้วค่ะแต่ปรากฏการณ์ที่สร้างแรงกระพือให้ตลาดอย่างแท้จริงเนี่ยคือการประกาศเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า Clicks โปรเจกต์ Virtual Bank ใช่ไหมครับถูกต้องค่ะ Clicks คือธนาคารพาณิชย์รายสาขาหรือ Virtual Bank รายแรกของไทยเลยนะคะที่ทาง KTB เขาไปผนึกกำลังกับยักษ์ใหญ่นอกวงการอย่าง AIS และก็ OR มันคือการปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อพุ่งเข้าสู่น่านน้ำใหม่เลยค่ะโอ้โหน่าสนใจมากครับคือจากภาพใหญ่ของการเป็นเรือสำเภาที่กำลังฝ่าพายุตอนนี้พวกเขากำลังกางใบเรือใหม่ด้วยโปรเจกต์ Clicks เลยนะทีนี้เราลองมาเจาะลึกลงไปดูเชื้อเพลิงที่ทำให้เรือลำนี้ขับเคลื่อนได้อย่างทรงพลังกันก่อนดีกว่าครับขอกางตัวเลขแฟกต์บริสุทธิ์จากงบไตรมาสล่าสุดเลยได้เลยค่ะเอาตัวเลขเน้นๆเลยนะคะกำไรสุทธิไตรมาส 2 ล่าสุดของพวกเขาเนี่ยจบที่ 12,125 ล้านบาทค่ะเติบโตขึ้นถึง 9% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเลยโอ้โหโตทั้ง 9% ท่ามกลางดอกเบี้ยขาลงเนี่ยนะครับใช่ค่ะแล้วถ้าถอยมาดูภาพรวมครึ่งปีแรกสะสมนะคะจะอยู่ที่ 24,562 ล้านบาทโต 7.6% ค่ะตัวเลขกำไรนี่คือดูดีมากเดี๋ยวนะครับขอเบรกนิดนึงจุดที่มันน่าสนใจสุดๆเลยก็คือเมื่อกี้เราบอกว่ารายได้ดอกเบี้ยสุทธิมันลดลงไป 13.5% แถมตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยหรือไอตัว NIM เนี่ยก็บีบตัวแคบลงมาอยู่ที่ 2.45% ด้วยใช่ค่ะบีบลงมาชัดเจนมากแล้วทำไมกำไรยังโตตั้ง 9% ล่ะครับคือธนาคารเขาไปเอาไม้ไหนมาอุดรอยรั่วก้อนนี้หรือว่าบริหารต้นทุนพลาดหรือเปล่าครับต้องบอกก่อนว่าที่รายได้ดอกเบี้ยลดลงเนี่ยสาเหตุหลักมันมาจากทิศทางดอกเบี้ยนโยบายค่ะแล้วก็มีเรื่องมาตรการที่ธนาคารต้องเข้าไปช่วยอุ้มลูกหนี้กลุ่มเปราะบางด้วยคือต้องยอมลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยลูกหนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะมันเลยไปกดดันรายได้ฝั่งดอกเบี้ยให้หดตัวลงแต่จุดแข็งที่เข้ามาช่วยชีวิตเรือลำนี้ไว้เลยก็คือฝั่งรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยค่ะรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยแบบพวกค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้เหรอครับถูกต้องเลยค่ะพอฝั่งดอกเบี้ยถูกกดดันหนักๆเขาก็เร่งเครื่องหารายได้จากค่าธรรมเนียมและก็บริการแทนโดยเฉพาะกลุ่ม Wealth Management หรือบริการบริหารความมั่งคั่งนั่นแหละค่ะซึ่งตัวนี้เขาใช้ดิจิตอลมาขับเคลื่อนทำให้ Margin มันสูงมากเข้าใจเลยครับคือเอาของที่มีอยู่แล้วมาทำกำไรเพิ่มแล้วก็ยังมีรายได้จากตลาดเงินตลาดทุนที่มันโตรับภาวะตลาดเข้ามาเสริมทับอีกแรงด้วยค่ะฟังดูเหมือนเขาพลิกแพลงเก่งมากๆเลยนะครับทีนี้ในแง่ของความแข็งแกร่งล่ะครับกำไรมันโตก็จริงแต่สถานการณ์เงินรวมๆนี่เป็นยังไงบ้างแข็งแกร่งระดับป้อมปราการเลยค่ะลองดูตัวเลข ROE นะคะยังรักษาระดับได้ดีมากที่ 10.5% แต่ที่สะดุดตาที่สุดเลยคือ coverage ratio ค่ะพุ่งสูงถึง 205% เลยทีเดียวโห 205% สำหรับคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญงบธนาคารจ๋าๆมันแปลว่าถ้าธนาคารมีหนี้เสียอยู่100 บาท
เขามีเงินเตรียมรับแรงกระแทกไว้ตั้ง205 บาทเลยใช่ไหมครับเป๊ะเลยค่ะ มองมุมหนึ่งคือปลอดภัยสุดๆ เหมือนใส่เสื้อชูชีพ2ชั้นเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับ ถ้าผมขอมองต่างมุมนิดหนึ่งการตั้งป้อมไว้สูงปรี๊ดขนาดนี้มันแปลว่าเขากำลังเห็นพายุลูกใหญ่ในระบบเศรษฐกิจที่กำลังจะมาหรือเปล่าครับ ถึงต้องกอดเงินสดไว้แน่นขนาดนี้ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบมากค่ะ คือมันสะท้อนความระมัดระวังขั้นสุดของผู้บริหารเลย พวกเขารู้ว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนมันยังน่ากังวล การตั้งก๊าซสูงไว้ก่อนมันปลอดภัยกว่า และข้อดีของการมีกันชนหนาขนาดนี้เนี่ยคือมันทำให้เขาสามารถจ่ายปันผลสม่ำเสมอในระดับสูงได้ค่ะอ๋อซึ่งปันผลเขาก็อยู่ราวๆ 6% ต่อปีเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นระดับที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักลงทุนมากๆเลยค่ะครับ พอฐานแน่นปันผลดีแบบนี้เนี่ยคำถามต่อไปคืออนาคตล่ะ เครื่องยนต์ตัวใหม่ที่จะมาขับเคลื่อนเรือลำนี้ ในสายตานักวิเคราะห์เขาประเมินกันยังไงครับ ถ้าไปดูมุมมองจากคอนเซนแซสของโบรกเกอร์ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่มองบวกต่อการจัดการต้นทุนเงินฝากในครึ่งปีหลังค่ะ แต่ไฮไลท์ที่ทุกคนจับตาจริงๆ คือศักยภาพของนวัตกรรมดิจิทัลอย่างแอปเป่าตังและพระเอกตัวจริงอย่าง Clicks ค่ะ Clicks นี่คือ Virtual Bank ที่เราเกริ่นไปตอนแรกเนาะผมเห็นเขาชูจุดขายเด่นระดับประเทศเลยว่า ลูกค้าสามารถเลือกเลขบัญชีได้เอง จะเอาเบอร์โทรศัพท์หรือเลขมงคลมาตั้งก็ได้ ใช่ค่ะ เป็นลูกเล่นที่ฉลาดมาก สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของบัญชีได้ดีสุดๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับ ผมเห็นว่าเขาให้ดอกเบี้ยออมเงินสูงถึง 4% ต่อปีเลย ในรูปแบบออมไปด้วยได้ผลตอบแทนด้วย คือในโลกการเงินดั้งเดิมเนี่ยมันเหมือนการใช้ราดาร์ค้นหาขุมทรัพย์ในน้ำลึก ที่แหอวนแบบเดิมมันลงไปไม่ถึงเลยนะครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แต่ที่ผมสงสัยคือการที่ Kicks ประกาศรุกฐานลูกค้าใหม่ที่ไม่มีรายได้ประจำไม่มีสลิปเงินเดือน อย่างพวกฟรีแลนซ์หรือไรเดอร์เนี่ยมันไม่เสี่ยงต่อการเกิดหนี้เสียหรือ NPL ก้อนโตเหรอครับ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะครับเนี่ยเอาเงินไปเสี่ยงชัด เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากค่ะ ว่าจะคัดกรองลูกหนี้ยังไง นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไม KTB ถึงต้องจับมือกับ AIS แล้วก็ OR ๆอ๋อเพื่อเอา Data มาใช้ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ พวกเขาจะใช้ Data ด้านพฤติกรรม มาเป็นเครดิตสกอร์แทนสลิปเงินเดือนค่ะ ฮะสมมุติว่าผมเป็นไรเดอร์ผมไม่มีสลิปเงินเดือน แต่ระบบมันจะไปดูว่าผมจ่ายค่าโทรศัพท์ตรงเวลาไหมแบบนี้เหรอครับ ใช่เลยค่ะ เขาจะใช้ Data ด้านพฤติกรรมส่วนบุคคล มาเป็นเครดิตสกอร์ทั้งหมดมันคือข้อมูลที่เขามีอยู่แล้ว แล้วเขาเก็บสะสมรวมศูนย์ไว้ จ่ายค่าโทรศัพท์ AIS ตรงไหม เติมน้ำมันที่ OR สม่ำเสมอหรือเปล่า ข้อมูลพฤติกรรมพวกนี้มันสะท้อนถึงวินัยทางการเงินและกระแสเงินสดได้ดีกว่ากระดาษแผ่นเดียวซะอีกค่ะ โหล้ำมากครับ คือเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันให้เป็นเครดิตทางการเงิน ใช่ค่ะ ซึ่งผู้บริหารเขามั่นใจมากนะว่าจะบริหารความเสี่ยง NPL ให้อยู่ในเป้าหมายควบคุมได้ คือตั้งเป้าไว้ไม่เกิน 3.25% ค่ะ ถือว่าท้าทายแต่ก็มีเหตุผลรองรับที่แข็งแกร่งมากครับ ทีนี้พอเราเห็นปัจจัยพื้นฐานแกร่ง นวัตกรรมดิจิทัลก็มีศักยภาพชัดเจน แต่ในโลกของการลงทุนจังหวะและราคามันคือสิ่งสำคัญที่สุดเนาะ ใช่ค่ะ ซื้อของดีในราคาที่ผิดจังหวะก็เจ็บตัวได้เหมือนกัน งั้นเรามาสแกนกราฟเทคนิคกันหน่อยดีกว่า เพื่อหาพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการเข้าลงทุน คือถ้าผมดูภาพรวมโครงสร้างเทรนด์ราคาตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย MA 200 บริเวณ 38 บาท 65 สตางค์ขึ้นมา ถือเป็นสัญญาณเทคนิคที่สำคัญมากเลยนะคะ ใช่ครับ แล้วมันก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวใกล้เคียงราคาปิดแถวๆ 42 บาท 50 สตางค์แถมกำลังทดสอบจุดสูงสุดในรอบ 52 สัปดาห์ที่ 43 บาทด้วย แรงส่งกำลังมาเต็มเลยล่ะค่ะ คือเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนนักวิ่งที่กระโดดข้ามรั้วสูงสำเร็จ และกำลังสปรินต์สุดตัวเพื่อเข้าใกล้เส้นชัยสถิติเดิมของปีเลยครับโมเมนตัมแบบนี้ในทางเทคนิคผู้เชี่ยวชาญมองยังไงครับ ต้องขอช่วยดึงสติกันนิดนึงค่ะ คือแม้โมเมนตัมมันจะดูดีและร้อนแรงมาก แต่เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ ขอแจกแจงกรอบแนวรับแนวต้านเชิงกลยุทธ์ตามข้อมูลแบบละเอียดเลยละกันค่ะ จัดมาเลยครับขอกรอบเน้นๆเลย เริ่มที่แนวต้านระยะสั้นก่อนนะคะ จะอยู่ที่ 43 บาทค่ะ ซึ่งหากราคายืนเหนือ 42 บาท 25 สตางค์ได้เนี่ยก็มีลุ้นไปต่อที่โซน 43 บาท 50 สตางค์ถึง 44 บาทค่ะ แล้วถ้าผ่านไม่ได้อีกท้องฟ้าจะเปิดถึงไหนครับเนี่ย ถ้าทะลุไปได้จะไปเจอแนวต้านสำคัญระดับบน หรือ Major Resistance ที่กรอบ 44 บาทไปจนถึง 47 บาทเลยค่ะ โอ้อัพไซด์เปิดกว้างเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดตลาดมันเกิดสะดุด หรือมีแรงเทขายทำกำไรล่ะครับ
แนวตั้งรับของเราอยู่ตรงไหน สำหรับแนวรับระยะสั้นนะคะจะอยู่ที่ 41 บาท 25 สตางค์ถึง 41 บาท 50 สตางค์ค่ะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้มาจะไปเจอแนวฐานรับสำคัญหรือ strong support zone ซึ่งอยู่ลึกลงมาที่ระดับ 38 บาทถึง 39 บาทค่ะ 38 ถึง 39 บาทมันคือโซนเดียวกับเส้น EMA 200 ที่เพิ่งทะลุขึ้นมาเลยนี่ครับ จับสังเกตได้ดีมากค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่เนี่ย จุดฐานรับสำคัญที่ 38-39 บาทนี่แหละค่ะ คือจุดที่มี margin of safety หรือความปลอดภัยสูงสุด อ๋อ คือถ้าจะเข้าสะสมจริง ๆ รอตรงนี้จะอุ่นใจกว่าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ หากนักลงทุนจะวางแผนเข้าสะสม เพื่อเป้าหมายระยะยาว การรอให้ราคาย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้ จะช่วยจำกัดความเสี่ยงขาลงได้ดีที่สุดเลยค่ะ เคลียร์มากครับ เป็นการประมวลผลที่ครบทุกมิติเลย เมื่อเราเห็นทั้งตัวเลขงบการเงิน อนาคตด้านดิจิทัล แล้วก็กรอบราคาทางเทคนิคแล้วเนี่ย เรามาสรุปรวบยอดเป็นกลยุทธ์ส่งท้ายให้กับทุกคนกันดีกว่าครับ ยินดีเลยค่ะ คือสรุปเลยนะ กลยุทธ์สำคัญของการถอดรหัสหุ้น KTB ในครั้งนี้ คือการสะสมหุ้นเพื่อรับปันผลระยะยาวครับ แต่เราต้องไม่ประมาทนะ ห้ามกระโดดไล่ราคาตอนที่มันกำลังร้อนแรงเด็ดขาด ต้องรู้จักรอจังหวะย่อตัวเข้าเขต Margin of Safety ที่ 38-39 บาท ตามที่ได้วิเคราะห์ไว้เลยครับ เห็นด้วยทุกประการเลยค่ะ และก่อนจะจากกัน ฉันขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดกระตุ้นความคิดนิดนึงนะคะ ลองเอาไปขบคิดต่อยอดจากข้อมูลแฟกต์วันนี้ดูค่ะ ครับผม สิ่งที่น่าจับตาต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการเติบโตในประเทศแล้วนะคะ แต่โมเดลการประเมินสินเชื่อด้วยพฤติกรรมจาก Virtual Bank ในครั้งนี้ หาก KTB ทำสำเร็จ มันอาจจะกลายเป็นต้นแบบ หรือเป็น Blueprint ที่เปลี่ยนวิธีการปล่อยสินเชื่อของระบบธนาคารทั้งอาเซียนในทศวรรษหน้าไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ นี่คือ Big Game Changer ของวงการการเงินระดับภูมิภาคเนี่ยนะครับ น่าติดตามมากๆครับสำหรับวันนี้ทีมงานเบื้องหลังมดงานกัลยาณมิตรของเรา ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามการแกะรอยข้อมูลดิบของเรานะครับ และถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาลึกๆ แบบนี้ ก็สามารถสนับสนุนเราผ่านฟีเจอร์ Super Thanks ได้เลยนะครับ มันเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ ให้พวกเราสกัดข้อมูลบริสุทธิ์แบบนี้มานำเสนอกันต่อไปครับ ใช่ค่ะ ทุกการสนับสนุนมีความหมายกับพวกเรามากจริงๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปอยากให้เรานำหุ้นตัวไหนมาถอดรหัสแบบเจาะลึกเป็นตัวถัดไป อย่าลืมพิมพ์เสนอชื่อกันเข้ามาในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ พวกเรารออ่านอยู่แน่นอนครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการถอดรหัสข้อมูลครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน